เปลี่ยนปกช่อง YouTube ตรงนี้นะคะด้วยโทรศัพท์มือถือค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิงคัทตัดคลิปค่ะช่องที่ทำมาสำหรับคนที่อยากจะใช้เพียงโทรศัพท์มือถือในการทำวิดีโอการทำ YouTube หรือว่าจะเป็นการแต่งรูปนะคะถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่องอิงคัทตัดคลิปไว้ด้วยนะคะมาถึงคลิปวิดีโอในวันนี้ค่ะเราจะมาเปลี่ยนปกช่อง YouTube ตรงนี้นะคะซึ่งขนาดที่เราจะใช้นะคะจะเป็นขนาด 16:9แต่ข้อควรระวังนะคะก็คือเวลาที่เราเปิดดูในโทรศัพท์กับเปิดดูในคอมเนี่ยขนาดของรูปที่โชว์ออกมาจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นนะคะเวลาที่เราจะออกแบบหน้าปกช่อง YouTube เนี่ยเราก็ต้องมีอัตราส่วนที่แน่นอนนะคะว่าถ้าเราดูผ่านโทรศัพท์เขาจะแสดงอัตราส่วนเท่านี้นะดูผ่านคอมพิวเตอร์จะแสดงอัตราส่วนเท่านี้นะซึ่งสำหรับคนที่มาดูคลิปอิงนะคะก็สามารถกดที่คำอธิบายใต้คลิปแล้วก็ดาวน์โหลดเทมเพลตนี้เอาไปออกแบบได้เลยค่ะถ้าใครยังไม่มีไอเดียการออกแบบอะไรนะคะอิงก็ได้ทำคลิปแนะนำการออกแบบไว้ที่ตัวไอข้างบนนี้แล้วนะกดเข้าไปดูก่อนได้เลยค่ะพอเราทำรูปภาพเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เนี่ยเราก็มาดูขั้นตอนการเปลี่ยนหน้าปกช่อง YouTube ด้วยโทรศัพท์มือถือกันเลยค่ะสำหรับวิธีทำนะคะให้เราเข้ามาใน Google Chrome ค่ะแล้วเราก็พิมพ์คำว่า youtube.com นะคะจากนั้นนะคะให้เรามากดตรงจุด3จุดมุมบนด้านขวาค่ะพอกดเสร็จปุ๊บเนาะให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะจนเจอคำว่าเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปตรงนี้ค่ะก็ให้เราติ๊กถูกเลยนะคะพอเข้ามาแบบนี้แล้วนะก็ให้เราไปกดที่ไอคอนรูปของเราค่ะจากนั้นเนี่ยให้เรากดที่คำว่าช่องของคุณหรือภาษาอังกฤษเนี่ยจะเป็น your channel นะคะพอได้แบบนี้ปุ๊บนะคะให้เรามากดที่แก้ไขช่องของคุณหรือ customize channel ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะคะพอขึ้นมาหน้าตาแบบนี้เนี่ยยังไม่ต้องตกใจนะวิธีแก้นะคะให้เรากดที่จุด3จุดเหมือนเดิมค่ะมุมบนด้านขวาจากนั้นให้เราเลื่อนมาข้างล่างกดติ๊กถูกค่ะที่เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปอีก1ครั้งพอขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะก็ให้เรามากดที่การสร้างแบรนด์ตรงนี้ค่ะเราก็จะสามารถเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ของเราได้ด้วยนะเปลี่ยนหน้าปกช่องนะคะแล้วก็ใส่ลายน้ำได้ด้วยแต่ที่เราจะทำเนาะเราจะมาเปลี่ยนหน้าปกช่องนะคะเราก็เลือกอันที่2ก็คือภาพแบนเนอร์ให้เรากดที่คำว่าเปลี่ยนได้เลยค่ะแล้วจากนั้นเนี่ยก็ให้เราเลือกรูปภาพที่เราทำการออกแบบไว้พอเราเลือกรูปภาพมาแล้วนะคะหน้าต่อมาเนี่ยเขาจะแสดงอัตราส่วนไว้เลยค่ะว่าถ้าเราดูในโทรศัพท์มือถือเนี่ยเขาจะแสดงแค่ตรงกลางตรงนี้นะถ้าเราเปิดในคอมนะคะเขาก็จะแสดงตามเส้นนี้เลยนะคะซึ่งถ้าใครนะคะออกแบบรูปตามเทมเพลตที่ให้ไปเนี่ยก็จะได้ขนาดที่เป๊ะเลยหัวไม่ขาดตัวหนังสือไม่แหว่งนะคะแล้วจากนั้นเนี่ยให้เรากดเสร็จได้เลยค่ะแล้วจากนั้นนะคะก็ให้เรากดที่คำว่าเผยแพร่แล้วทีนี้เราลองมาเช็คดูนะคะว่าเปลี่ยนจริงไหมทุกคนเข้ามาในแอป YouTube ได้เลยค่ะหน้าปกช่อง YouTube ของเราก็จะถูกเปลี่ยนแล้วนะแบบนี้เลยนะคะถ้าใครชอบคลิปที่มีสาระความรู้แบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่องอิงคัทตัดคลิปกดกระดิ่งแล้วก็เลือกทั้งหมดไว้ได้เลยนะเวลามีคลิปใหม่เนี่ยจะได้แจ้งเตือนค่ะอยากจะถามว่าเฮ้ยเราไว้หน้ามาเนี่ยเปิงไหมไม่ชินเลยคือล่าสุดที่ตัดหน้ามาตอนอนุบาล1ค่ะทุกคนโอเคเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย